วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำแหนมหนังหมูกันค่ะเป็นสูตรที่มีความเปรี้ยวกลมกล่อมแบบที่ไม่ต้องใส่สารเสริมและสารกันบูดเลยค่ะสูตรนี้ทำขายกำไรดีถ้าทำกินเองก็อร่อยมั่นใจค่ะไร้สารบอแลก100%และเรามีเคล็ดลับสำคัญมาบอกกันด้วยค่ะวิธีที่จะทำยังไงให้แหนมไม่แฉะแล้วก็ไม่เน่าเสียเรามีเคล็ดลับง่ายๆมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะสูตรที่เราทำวันนี้นะคะจะเป็นแหนมหนังหมูจะเยอะหน่อยค่ะเราจะใช้หนังหมู1.5 กิโลนะคะ1,500 กรัมค่ะตอนแรกเราจะมาล้างก่อนนะคะล้างหนังหมูโดยการใส่เกลือลงไปค่ะแล้วก็ขยำกับน้ำเกลือนะคะบางทีเขาวางบนแผงหมูก็จะมีแมลงวันตอมนะคะเราก็มาล้างทำความสะอาดเราจะทำให้ทุกอย่างสะอาดดีก่อนค่ะในส่วนของหนังหมูที่เป็นแผ่นใหญ่ที่มันผสมมาเราก็มาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะหลังจากนั้นเราก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งสัก 2-3 น้ำค่ะหลังจากที่ล้างหนังหมูสะอาดดีแล้วนะคะเราก็จะมาวางให้เสด็จน้ำให้แห้งเลยค่ะเคล็ดลับสำคัญของการทำแหนมก็คือการที่ทำให้วัตถุดิบทุกอย่างแห้งที่สุดนะคะเนื้อหมูก็เช่นกันค่ะเนื้อหมูสับเราก็จะมาวางบนตะแกรงอย่างนี้ให้เสด็จน้ำก่อนค่ะหมูสับที่เราจะใช้วันนี้เราก็จะใช้1/2 กิโลนะคะแล้วก็กระเทียมค่ะกระเทียม100 กรัมค่ะ1 ขีดหลังจากที่หนังหมูแห้งแล้วเราก็มาใส่กระมังผสมรวมกันกับเนื้อหมูสับค่ะเพื่อนๆสังเกตดูมันจะมีน้ำออกมาจากเนื้อหมูสับนะคะแบบนี้นี่แหละค่ะที่เราจะกรองทิ้งไปเรานำกระเทียม100 กรัมมาตำให้ละเอียดเลยค่ะตักกระเทียมลงผสมในหนังหมูได้เลยค่ะแล้วก็มาผสมใส่เครื่องปรุงกันค่ะโดยที่เราจะใส่เกลือลงไป2 ช้อนโต๊ะนะคะ2 ช้อนโต๊ะใช้ช้อนสั้นช้อนแกงแบบนี้ได้เลยค่ะตามด้วยน้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะแล้วก็ผงปรุงรส2 ช้อนโต๊ะเราจะใส่ข้าวเหนียวลงไป200 กรัมนะคะสำหรับข้าวเหนียวบางคนก็นำไปล้างน้ำก่อนแต่เราจะไม่ล้างน้ำนะคะใส่ผสมลงไปได้เลยค่ะข้าวเหนียวที่นึ่งใหม่ซื้อมาแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเราจะทำทุกอย่างให้แห้งที่สุดค่ะอย่างที่บอกว่ามันคือหัวใจสำคัญของการทำแหนมทุกอย่างจะต้องแห้งที่สุดนะคะแหนมเราจะได้ไม่เน่าไม่เสียแล้วก็ไม่แฉะด้วยค่ะเราจะใช้เวลาในการนวดประมาณ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะคะนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะก็จะใช้เวลานวดนานหน่อยนะคะเราจะนวดจนกว่าแหนมจะเหนียวแล้วก็เมื่อเราจับปั้นเป็นก้อนสามารถจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้ได้เลยค่ะแบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะเราสามารถนำไปบรรจุถุงหรือว่าบรรจุกล่องแบบนี้ก็ได้ค่ะครั้งที่แล้วที่เราทำเราบรรจุถุงไปแล้วนะคะเราใช้ถุง6x9บรรจุลงไปถุงละ1 ขีดก็คือ100 กรัมนะคะเราไล่อากาศออกให้หมดแล้วก็รัดหนังยางมัดหัวมัดท้ายแต่วันนี้เราจะทำแบบบรรจุกล่องแบบนี้นะคะแหนมเราจะออกมาในลักษณะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมค่ะแหนมที่เราทำวันนี้น้ำหนักรวมก็ 2,000 กรัมนะคะเราใส่แบ่งเป็น3 กล่องใน1 กล่องก็ประมาณ700 กรัมค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะไปบรรจุกล่องไหนหรือว่าใส่ภาชนะอะไรก็พยายามใส่แหนมให้เยอะที่สุดให้มีพื้นที่อากาศน้อยที่สุดค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เราใส่กระเทียมเพิ่มนะคะกระเทียมกับพริกเพิ่มอันนี้คือเพิ่มสีสันตกแต่งเฉยๆค่ะไม่มีผลอะไรกับรสชาตินะคะถ้าเราใส่แหนมบรรจุในถุง6x9เราก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปตกแต่งด้วยก็จะเพิ่มสีสันให้สวยงามค่ะและอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ห้ามลืมเลยนะคะก็คือการอัดให้แน่นค่ะถ้าเราบรรจุใส่ถุงเราก็ต้องรีดอากาศออกให้หมดนะคะแต่นี่เราทำใส่กล่องเราก็จะอัดกดให้แน่นอย่าให้มีอากาศหรือฟองอากาศอยู่ด้านในค่ะเพราะถ้ามีอากาศด้านในจะทำให้แหนมของเราเน่าได้นะคะดูได้นะลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเราก็จะใช้ตูดกล่องมากดทับเลยค่ะเนื่องจากเป็นแหนมหนังหมูนะคะหนังหมูมันก็จะมีความเป็นสปริงหน่อยค่ะเราก็คือจะกดทับให้แน่นที่สุดค่ะอยากให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนเป็นลักษณะแผ่นสี่เหลี่ยมให้แน่นที่สุดเลยค่ะหลังจากที่กดแน่นแล้วนะคะเราก็จะเก็บวางไว้ในอุณหภูมิปกติประมาณ2 วันค่ะจริงๆแล้วครั้งที่แล้วเราทำไว้เก็บไว้2 วันมันจะมีความเปรี้ยวพอดีนะคะแต่ในคลิปที่เพื่อนๆเห็นนี้เราทำเดือนเมษายนนะคะช่วงสงกรานต์อุณหภูมิมันร้อนมากเลยค่ะเก็บไว้1 วันเราลองมาเปิดดูนะคะมันเปรี้ยวพอดีเลยค่ะแค่1 วันเองนะคะหรือถ้าใครชอบแบบเปรี้ยวมากๆก็เก็บไว้อีก1 วันก็ได้ค่ะหลังจากที่เราได้ความเปรี้ยวพอดีแล้วนะคะเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อหยุดความเปรี้ยวค่ะเพื่อนๆท่านใดที่จะนำไปทำขายนะคะสามารถเพิ่มปริมาณคูณสูตรไปได้เลยนะคะบรรจุใส่หม้อใบใหญ่ๆก็ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นภาชนะใหญ่ๆเพื่อนๆก็ต้องดูและเช็คความเปรี้ยวอีกทีนึงนะคะอาจจะต้องเก็บไว้หลายวันหน่อยค่ะประมาณ 3-4 วันกว่าแหนมจะเปรี้ยวดีนะคะห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะเพื่อนๆ
เราต้องนำมาปรุงสุกก่อนรับประทานเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะปิ้งย่างหรือว่าเข้าไมโครเวฟอย่างวันนี้เราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะสะดวกดีค่ะเดี๋ยวเราจะปักหมุดหม้อทอดไร้น้ำมันไว้ที่คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อได้เลยค่ะแค่นี้เราก็จะได้แหนมหนังหมูที่อร่อยไร้สารเสริม 100% เลยค่ะตอนนี้บ้านเราหอมแหนมไปทั้งบ้านเลยค่ะเพื่อนๆลองทำดูนะคะไม่ว่าจะทำกินเองหรือว่าทำขายก็ได้เลยค่ะในการทำแหนมครั้งที่แล้วมีเพื่อนๆหลายท่านนำไปทำขายแล้วก็ทำกินเองด้วยค่ะหลายคนชมว่าอร่อยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาคอมเมนต์บอกเราว่าทำตามสูตรเราแล้วอร่อยจริงวันนี้เราก็เลยมาทำแหนมหมูอีกครั้งหนึ่งแต่เพิ่มปริมาณหนังหมูเพื่อให้ลดต้นทุนลงไปอีกค่ะสูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็นำไปยำกับข้าวทอดเป็นเมนูข้าวทอดยำแหนมที่เขาขายกันตามตลาดนัดได้ด้วยนะคะและสำหรับท่านที่จะทำติดบ้านไว้ก็แนะนำทำเป็นกล่องๆแบบเราสามารถนำไปทำหล่นแหนมได้ด้วยค่ะหล่นแหนมที่ทำจากแหนมหนังหมูมีวิธีทำง่ายๆเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะคะแหนมที่เรากดอัดแน่นมันก็จะมีเนื้อแน่นๆแบบนี้เลยค่ะไม่ให้มีช่องว่างไม่ให้มีอากาศก็เลยทำให้แหนมของเราคุณภาพดีไม่เน่าไม่เสียค่ะถ้าเห็นว่าคลิปเราดีมีประโยชน์ขอคนละ1 แชร์นะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับเพื่อนใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ